U.S. Marines กองพันที่1นาวิกโยธินที่2ร่วมกับสมาชิกกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น The Japan Self-Defense Force จากกองพลน้อยเข้าวางกำลังเร็วสะเทินน้ำสะเทินบก Amphibious Rapid Deployment Brigade เข้าร่วมในการฝึกในระหว่างการฝึกซ้อมรบ Keen Sword 23 นาซึทาระ เจแปน16 พฤศจิกายน 2022 Keen Sword เป็นอีเวนต์การฝึกที่จัดขึ้นทุก2 ปีซึ่งใช้ความสามารถผสมผสานและพลังโจมตีที่พัฒนาขึ้นระหว่างกองพลนาวิกโยธินที่3นาวิกโยธินพ้นทะเลที่3และ Japan Self-Defense Force การฝึกซ้อมภาคสนาม2 ฝ่ายนี้ระหว่างกำลังทหารสหรัฐและ JSDF เสริมสร้างความสามารถการทำงานร่วมกันและพร้อมรบของสหรัฐกับพันธมิตรญี่ปุ่น Marine Corps Base Camp Butler โอกินาวา เจแปนฐานนาวิกโยธินค่ายบัตเลอร์หน่วยจาก Japan Self-Defense Forces และกำลังทหารสหรัฐได้เริ่มซ้อมรบ Keen Sword 23 ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2022 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 พฤศจิกายน หน่วยบัญชาการ Indo-Pacific Command กำลังรบยืนหยัดเคียงข้างพันธมิตรในห่วงโซ่เกาะแรกจากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่3 Marine Expeditionary Force กำลังดำเนินปฏิบัติการทางทะเลแบบกระจายผสมและร่วมทั่วหมู่เกาะที่มีความยาวเกือบ 2,000 ไมล์ของญี่ปุ่นโดยเป็นส่วนหนึ่งของการฝึก Keen Sword 23 ในระหว่างการฝึกที่วนซ้ำมาในปีนี้กองกำลังป้องกันตนเองภาคพื้นดินญี่ปุ่น Japan Ground Self-Defense Force JGSDF จากกองพลน้อยเข้าวางกำลังเร็วสะเทินน้ำสะเทินบก Amphibious Rapid Deployment Brigade และนาวิกโยธินสหรัฐจากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่3จะดำเนินการยกพลขึ้นบกเคียงข้างกันในบริเวณใกล้เคียงกับแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการฝึกอื่นๆอีกมากมายที่จะสำรวจทุกพื้นที่ปฏิบัติการโดยมีหน่วยทหารสหรัฐและญี่ปุ่นทำงานเคียงข้างกันฝึกซ้อมทั้งทางบกทางทะเลอากาศอวกาศและไซเบอร์ไปพร้อมๆกัน Keen Sword ใช้ความสามารถผสมและการทำลายล้างที่พัฒนาขึ้นระหว่าง3 Marine Expeditionary Force และ Japan Self-Defense Force ในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความสามารถการทำงานร่วมกันและความพร้อมรบของพันธมิตรสหรัฐกับญี่ปุ่นการซ้อมรบทุกๆ2 ปีครั้งนี้ประกอบด้วยศูนย์ควบคุมทางยุทธวิธีภาคพื้นดินทวิภาคีหลายแห่งซึ่งนาวิกโยธินร่วมกับกองทัพญี่ปุ่นจะสั่งการและควบคุมการโจมตีทางทะเลทั้งฝ่ายเดียวและ2 ฝ่ายและปฏิบัติการของกำลังรบสะเทินน้ำสะเทินบกการสาธิตความสามารถของ Stand-in Force กำลังรบยืนหยัดเคียงข้างพันธมิตรนี้ให้การรับประกันความพร้อมของเราในการต่อต้านการรุกรานอย่างรวดเร็วต่อญี่ปุ่นพันธมิตรและหุ้นส่วนระดับภูมิภาคชาติอื่นๆการฝึกซ้อมดังกล่าวเริ่มต้นด้วยการจัดตั้งศูนย์ประสานงานทางยุทธวิธีภาคพื้นดินทวิภาคี Bilateral Ground Tactical Coordination Center ณ สถานที่ที่แตกต่างกัน3 แห่งในหมู่เกาะนันเซโดยนาวิกโยธินจากกองพลนาวิกโยธินที่3กรมนาวิกโยธินที่12และกองพันที่3นาวิกโยธินที่12ทำงานร่วมกับ JGSDF ในการวางแผนและประสานงานการดำเนินงานร่วมกันศูนย์ประสานงานทางยุทธวิธีภาคพื้นดินทวิภาคีนั้นคล้ายคลึงกับศูนย์ปฏิบัติการรบที่เราขจัดความทับซ้อนในภารกิจการยิงกับญี่ปุ่นเช่นเดียวกับการรวบรวมและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยอื่นๆภายในกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลและกองพลนาวิกโยธิน Sergeant Christian Sacker ผู้ปฏิบัติการสื่อสารผ่านดาวเทียมกรมนาวิกโยธินที่12กล่าวแม้ว่าศูนย์ประสานงานจะเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างใหม่โนดหรือผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนในเครือข่ายสั่งการและควบคุม2 ฝ่ายเหล่านี้ถูกนำมาใช้และพัฒนาเพิ่มเติมโดยนาวิกโยธินที่12และ JGSDF ในระหว่างการฝึกซ้อมหลายครั้งในปีที่ผ่านมาเพื่อรวมการฝึกภายใต้รหัส Resolute Dragon 22 Keen Edge 22และ Resolute Dragon 21
ารกิจของนาวิกโยธินที่ 12 โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่คือเพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถเชื่อมโยงความสามารถที่สำคัญของกองกำลังป้องกันตนเองภาคพื้นดินของญี่ปุ่นกลับไปสู่กองกำลังรบร่วมและทำให้กองกำลังร่วมของสหรัฐสนับสนุนพวกเขา Colonel พันเอกจอนาธานซิมส์ผู้บังคับการกรมนาวิกโยธินที่ 12 กล่าวในขณะเดียวกันกองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 2 ได้ลงเรือ USS New Orleans LPD-18 Landing Platform Dock เรืออู่ยกพลขึ้นบกและร่วมมือกับ Amphibious Rapid Deployment Brigade ของ JGSDF สำหรับการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกบนเกาะโทคุโนชิมะในระหว่างปฏิบัติการนี้ Amphibious Rapid Deployment Brigade ได้รักษาชายหาดที่พวกเขาดำเนินการออกจากเรือสู่ฝั่งด้วยรถโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกในขณะที่นาวิกโยธินสหรัฐได้เสริมกำลังรบเพิ่มเติมผ่าน MV-22B Ospreys เครื่องบินกึ่งเฮลิคอปเตอร์เรากำลังทำการโจมตีทางอากาศจากเรือ USS New Orleans แต่เราแสดงให้เห็นความสามารถในการไปยังจุดที่เราต้องไป Captain ร้อยเอกคอร์เนอร์คีติงผู้บังคับการกองร้อยประจำกองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 2 กล่าว Amphibious Rapid Deployment Brigade ของญี่ปุ่นเป็นกองกำลังที่มีความสามารถและซึ่งมีความตั้งใจอย่างยิ่งเรารู้ว่าถ้าเราอยู่เคียงข้างกับพวกเขาเรากำลังอยู่ในจุดที่ดีในกิจกรรมการฝึกที่แยกต่างหากกลุ่มอื่นจาก ARDB Amphibious Rapid Deployment Brigade และกองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 2 ได้เคลื่อนพลโดยใช้ CH-47 Chinooks เฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางยุทธวิธีและ MV-22B Ospreys เพื่อยึดรักษาและปกป้องเกาะซึทาระอันห่างไกลกองกำลังผสมภาคพื้นดินยกพลขึ้นบกบนชายหาดหินและสำรวจภูมิประเทศที่สูงชันภายในป่าทึบเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จแม้ว่า Keen Sword มีเจตนาเพื่อเสริมสร้างความสามารถการทำงานร่วมกันและความพร้อมรบแต่ก็มีองค์ประกอบเชิงสัมพันธ์ที่มาจากการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดกับสหายหุ้นส่วนและพันธมิตรซอร์เจนต์ฮาเวียร์กามิโลผู้ดูแลระบบข้อมูลของกรมนาวิกโยธินที่ 12 กล่าวความสามารถในการทำงานร่วมกันกับสมาชิกของ JGSDF แบบตัวต่อตัวช่วยปรับปรุงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสถานการณ์และปรับปรุงการสื่อสารการฝึกซ้อมดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาในการป้องกันและรักษาความมั่นคงในภูมิภาคร่วมกัน Keen Sword 23 เป็นส่วนหนึ่งของชุดการฝึกซ้อมทุกๆ 2 ปีที่จัดขึ้นตั้งแต่ปี 1986 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถผสมผสานและความร้ายแรงที่พัฒนาขึ้นระหว่างกองทัพสหรัฐและกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นตัวแทนและทุกฝ่ายที่จะได้ร่วมงานกับพันธมิตรของเราทุกคนมีความสำคัญสำหรับเราซิมส์กล่าวในความขัดแย้งจะเป็นความพยายามร่วมกันเสมอ U.S. Marine Corps Video by Corporal Jerry Edlin Story by First Lieutenant Zachary Force Second Lieutenant Duncan McLean เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์